ท่ามกลางความเวิ้งว้างบนไหล่เขาที่แห้งแล้งในประเทศเปรูมีหลุมปริศนานับพันที่เรียงรายทอดตัวยาวสุดลูกหูลูกตาบริเวณนี้ชาวบ้านเรียกขานว่ามอนเตเซียเปหรือภูเขางูตลอดระยะเวลาเกือบ100 ปีที่ผ่านมาสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยปริศนาและทฤษฎีสมคบคิดมากมายบางก็ว่าเป็นร่องรอยของมนุษย์ต่างดาวบางก็ว่าเป็นนครที่สาบสูญแต่ในวันนี้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์กำลังจะพาเราเจาะลึกผ่านชั้นดินและการเวลาเพื่อไขรหัสลับที่แท้จริงซึ่งซ่อนอยู่ใต้ฝ่าเท้าและคำตอบที่ได้นั้นกลับน่าทึ่งยิ่งกว่านิยายวิทยาศาสตร์เตรียมพบกับความจริงที่จะพลิกหน้าประวัติศาสตร์ในไขปริศนาพันปีแห่งมอนเตเซียเปโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเรื่องราวความลึกลับนี้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อโลกภายนอกได้เห็นภาพถ่ายทางอากาศเป็นครั้งแรกในนิตยสาร National Geographic ในปี 1933 ภาพของหลุมขนาดใหญ่จำนวนมหาศาลที่ถูกขุดเจาะลงบนภูเขาหินสร้างความตื่นตะลึงและคำถามมากมายให้กับนักโบราณคดีทั่วโลกความยิ่งใหญ่และรูปแบบที่แปลกประหลาดนี้ทำให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดและการสันนิษฐานต่างๆนานาในช่วงแรกเริ่มเพื่อพยายามอธิบายสิ่งที่ตามองเห็นทฤษฎีแรกที่ฟังดูสมเหตุสมผลที่สุดในตอนนั้นคือป้อมปราการด้วยชัยภูมิที่ตั้งอยู่บนที่สูงซึ่งเหมาะแก่การระวังภัยแต่เมื่อมีการลงพื้นที่สำรวจจริงทฤษฎีนี้กลับถูกตัดทิ้งอย่างรวดเร็วเพราะนักสำรวจไม่พบร่องรอยของอาวุธหัวลูกศรหรือแม้แต่เศษกำแพงป้องกันเมืองแต่อย่างใดสิ่งที่พบมีเพียงความว่างเปล่าซึ่งผิดวิสัยของพื้นที่ทางการทหารโดยสิ้นเชิงเมื่อไม่ใช่ป้อมปราการข้อสันนิษฐานเรื่องสุสานและฉางเก็บเสบียงจึงถูกหยิบยกขึ้นมาแต่จากการขุดค้นหลุมแล้วหลุมเล่ากลับไม่พบโครงกระดูกมนุษย์หรือเครื่องประกอบพิธีศพแม้แต่ชิ้นเดียวจึงตัดประเด็นเรื่องสุสานทิ้งไปส่วนทฤษฎีฉางเก็บเสบียงอาหารก็มีจุดอ่อนร้ายแรงเพราะหลุมเหล่านี้เป็นเพียงหลุมดินตื้นๆไม่มีผนังบุหรือฝาปิดที่มิดชิดหากเก็บธัญพืชไว้ไม่นานคงเน่าเสียจากความชื้นและสัตว์รบกวนความล้มเหลวในการหาคำตอบด้วยตาเปล่านี้เองที่เปิดช่องว่างให้ทฤษฎีเหนือธรรมชาติและเรื่องเล่าเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเข้ามาเติมเต็มจินตนาการของผู้คนอยู่นานนับทศวรรษจุดเปลี่ยนสำคัญของการไขคดีประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นเมื่อทีมนักโบราณคดีนานาชาติตัดสินใจนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาที่มนุษย์ในอดีตทำไม่ได้อุปสรรคสำคัญของมอนเตเซียเปคือขนาดที่กว้างใหญ่ไพศาลและสภาพอากาศที่มีหมอกควันปกคลุมอยู่เกือบตลอดเวลาการมองจากพื้นดินจึงเหมือนคนตาบอดคลำช้างที่เห็นเพียงส่วนเสี้ยวแต่ไม่เคยเห็นภาพรวมทั้งหมดทีมวิจัยได้นำโดรนขึ้นบินเพื่อทำแผนที่3มิติความละเอียดสูงและภาพที่ปรากฏบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ได้เปลี่ยนความเข้าใจของเราไปตลอดกาลโดรนเผยให้เห็นว่าหลุมกว่า 2,500 หลุมนั้นไม่ได้เกิดขึ้นอย่างสเปะสปะแต่ถูกจัดวางอย่างมีระเบียบจนน่าขนลุกหลุมเหล่านี้ถูกแบ่งออกเป็นบล็อกหรือกลุ่มย่อยกว่า60ส่วนโดยมีทางเดินและพื้นที่ว่างขั้นกลางอย่างเป็นระบบราวกับมีพิมพ์เขียวขนาดมหึมากำกับอยู่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดจากการวิเคราะห์ภาพถ่ายทางอากาศคือการค้นพบรหัสทางคณิตศาสตร์ที่ซ่อนอยู่การจัดเรียงหลุมในแต่ละแถวมีจำนวนที่แน่นอนเช่นแถวละ8หลุมหรือสลับระหว่าง7กับ8หลุมอย่างมีนัยสำคัญนี่ไม่ใช่ความบังเอิญทางธรรมชาติแต่เป็นหลักฐานชิ้นแรกที่บ่งชี้ว่าเรากำลังมองดูระบบการจัดข้อมูลขนาดใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ที่มีสติปัญญาล้ำเลิศเมื่อแผนที่ทางอากาศชี้เป้าแล้วขั้นตอนต่อไปคือการสืบหาพยานวัตถุในระดับจุลภาคทีมวิจัยได้ใช้เทคนิค Microbotanical Analysis หรือการวิเคราะห์ทางพฤกษศาสตร์จุลภาคเข้ามาตรวจสอบตัวอย่างดินจากก้นหลุมเพราะแม้เวลาจะผ่านไปหลายร้อยปีจนซากพืชขนาดใหญ่ย่อยสลายไปหมดแล้วแต่ร่องรอยขนาดจิ๋วยังคงทนทานต่อการเวลานักวิทยาศาสตร์ได้ส่องกล้องจุลทรรศน์เพื่อค้นหาไฟโตลิสซึ่งเป็นผลึกซิลิก้าขนาดเล็กที่ก่อตัวในเซลล์พืชและละอองเรนู
ผลลัพธ์ที่ได้นั้นชัดเจนราวกับเจอหลักฐานในที่เกิดเหตุเขาพบร่องรอยของพืชเศรษฐกิจสำคัญในแถบแอนดีสโบราณนั่นคือข้าวโพดและพืชตระกูลน้ำเต้าซึ่งยืนยันว่าหลุมเหล่านี้เคยบรรจุผลผลิตทางการเกษตรมาก่อนแต่สิ่งที่ทำให้ภาพจิ๊กซอว์สมบูรณ์ยิ่งขึ้นคือการพบร่องรอยของต้นกกและต้นหลิวซึ่งไม่ใช่พืชอาหารแต่เป็นวัตถุดิบหลักในการทำเครื่องจักสานการค้นพบนี้ชี้ให้เห็นว่าสินค้าไม่ได้ถูกเทลงหลุมโดยตรงแต่ถูกบรรจุอยู่ในภาชนะสารเช่นตะกร้าหรือกระบุงและนำมาวางเรียงในหลุมอย่างเป็นระเบียบข้อมูลระดับจุลภาคนี้เองที่เป็นกุญแจดอกสำคัญในการไขปริศนาว่าหลุมเหล่านี้ถูกใช้งานอย่างไรในอดีตจากการตรวจหาอายุคาร์บอนของเศษถ่านที่พบทำให้นักวิจัยสามารถแบ่งช่วงเวลาการใช้งานของมอนเตเซียเปออกเป็น2ยุคแรกอยู่ในช่วงค.ศ. 1000 ถึง 1400 ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่จักรวรรดิอินคาจะแผ่อำนาจมาถึงดินแดนแถบนี้อยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรชินชามหาอำนาจทางการค้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งชายฝั่งแปซิฟิกชาวชินชาขึ้นชื่อเรื่องความเชี่ยวชาญในการเดินเรือและการค้าขายพวกเขามีกองเรือแพซุงที่แลกเปลี่ยนสินค้าทางทะเลและมีคาราวานสัตว์ขนของอย่างยามาหรือลามะเดินทางขึ้นสู่ที่ราบสูงมอนเตเซียเปตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบคือเป็นทางแยกที่เชื่อมระหว่างชายฝั่งทะเลกับเทือกเขาแอนดีสนักวิจัยจึงเสนอทฤษฎีว่าในยุคแรกนี้หลุมเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นตลาดแลกเปลี่ยนสินค้าหรือ barter marketplace ในโลกที่ยังไม่มีเงินตราการแลกเปลี่ยนสินค้าให้ยุติธรรมเป็นเรื่องยากหลุมเหล่านี้จึงถูกใช้เป็นหน่วยวัดมาตรฐานพ่อค้าจากต่างถิ่นสามารถนำสินค้าใส่ตะกร้ามาวางลงในหลุมเพื่อเปรียบเทียบมูลค่ากันเช่นข้าวโพด10หลุมอาจแลกกับปลาแห้งหรือผ้าฝ้ายจำนวนหนึ่งนี่คือนวัตกรรมทางเศรษฐกิจที่ใช้พื้นที่เป็นตัวกลางในการสร้างความยุติธรรมและความเชื่อมั่นให้กับคู่ค้าทั้งสองฝ่ายจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่15เมื่อจักรวรรดิอินคาขยายอำนาจเข้ายึดครองอาณาจักรชินชาแต่อินคาไม่ได้ทำลายระบบเดิมทิ้งกลับเลือกที่จะอัปเกรดโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ให้ซับซ้อนยิ่งขึ้นเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารราชการแผ่นดินทีมวิจัยสังเกตเห็นความเชื่อมโยงที่น่าตกตะลึงระหว่างรูปแบบการจัดเรียงหลุมบนพื้นดินกับคีปูซึ่งเป็นอุปกรณ์บันทึกข้อมูลด้วยเชือกเงื่อนของชาวอินคาการจัดกลุ่มหลุมเป็นบล็อกๆและจำนวนหลุมที่แน่นอนในแต่ละแถวมีตรรกะทางคณิตศาสตร์แบบเดียวกับที่ปรากฏบนเชือกคีปูนักวิจัยจึงเสนอว่าอินคาได้เปลี่ยนภูเขาลูกนี้ให้กลายเป็นคีปูขนาดยักษ์ที่สลักลงบนผืนโลกนี่คือการแปลงระบบบัญชีนามธรรมให้กลายเป็นสิ่งก่อสร้างทางกายภาพที่ถาวรและมองเห็นได้ชัดเจนจากเดิมที่เป็นเพียงตลาดแลกเปลี่ยนสินค้ามอนเตเซียเปในยุคอินคาได้ยกระดับกลายเป็นศูนย์กลางการบริหารจัดการข้อมูลของรัฐที่ซึ่งตัวเลขสถิติและบัญชีทรัพย์สินไม่ได้ถูกเก็บไว้ในห้องสมุดแต่ถูกแสดงโชว์ไว้อย่างเปิดเผยบนไหล่เขาภายใต้การปกครองของอินคาหน้าที่ของหลุมเหล่านี้ได้เปลี่ยนไปสู่ระบบการทำบัญชีแบบสาธารณะหรือ Public Accounting อย่างเต็มรูปแบบหลุมแต่ละบล็อกอาจจะเป็นตัวแทนของชุมชนหรือหมู่บ้านต่างๆที่ต้องส่งมอบผลผลิตเป็นสวยหรือภาษีให้กับจักรวรรดิการมีระบบบัญชีขนาดมหึมาที่ใครๆก็มองเห็นได้ทำหน้าที่เป็นกลไกทางสังคมที่ทรงพลังเมื่อชาวบ้านนำข้าวโพดหรือสินค้ามาใส่ในหลุมจนเต็มมันคือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าชุมชนนั้นได้ทำหน้าที่พลเมืองครบถ้วนตามโควต้าแล้วเป็นการสร้างความโปร่งใสและแรงกดดันทางสังคมไปพร้อมๆกันเพราะทุกคนนั้นสามารถตรวจสอบได้ว่าใครจ่ายสวยครบหรือไม่กลยุทธ์นี้สะท้อนถึงความชาญฉลาดในการปกครองของอินคาที่สามารถผนวกเอาวิธีการค้าของชาวชินชาเดิมมาปรับเปลี่ยนเป็นเครื่องมือควบคุมและจัดเก็บทรัพยากรของรัฐได้อย่างแนบเนียนโดยไม่ต้องใช้กำลังบังคับขู่เข็นแต่ใช้ระบบการจัดการที่รัดกุมและเป็นระบบเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจักรวรรดิการเดินทางไขปริศนาแห่งมอนเตเซียเปด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในครั้งนี้ได้นำเราไปสู่ความจริงที่งดงามยิ่งกว่าตำนานลึกลับใดๆมันช่วยลบล้างทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวและคืนเกียรติภูมิให้กับบรรพบุรุษชนพื้นเมืองชาวแอนดีสพิสูจน์ให้เห็นว่ามนุษย์ในอดีตนั้นมีภูมิปัญญาในการสร้างสรรค์ระบบเศรษฐกิจและคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้ทีมวิจัยยังคงเดินหน้าสืบสวนต่อไปโดยเฉพาะประเด็นที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับสมุนไพรและยารักษาโรคหากการวิเคราะห์ดินในอนาคตพบร่องรอยของพืชที่เป็นยานั่นอาจหมายความว่าสถานที่แห่งนี้อาจเคยเป็นคลังยารักษาโรคขนาดใหญ่
ที่แจกจ่ายความช่วยเหลือไปสู่ผู้คนนับหมื่นวันนี้มอนเตเซียเปคือเครื่องพิสูจน์แล้วครับว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดร่องรอยของความชาญฉลาดแห่งมนุษยชาติจะยังคงรอให้เราไปค้นพบอยู่เสมอครับ